สวัสดีเจ้าฝนฟ้าอากาศภาคเหนือประจำวันที่27สิงหาคม68กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยเส้นทางของพายุคาจิกินะเจ้าตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงแล้วสลายตัวกลายเป็นยอมความกดอากาศต่ำมาปกคลุมภาคเหนือของเฮาแหมแล้วเจ้าแต่ก็ยังดีที่อ่อนกำลังลงทำให้บ่เกิดผลกระทบเหมือนพายุวิภานะเจ้าเฮาก็ดีใจแล้วเนาะเจ้าเนาะแต่ภาคเหนือของเฮายังคงต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนที่สะสมที่กลายเป็นน้ำท่าไหลลงตามหลุมน้ำต่างๆไปแหม1-2 วันเนาะเจ้า